มาอีกกันจากหวงบ่ได้ปิดคลิปขออภัยหลายเด้อพี่น้องครับเอาเดี๋ยวฝนติดตกมาก่อนพี่น้องนี่สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู้ขู่สู้คนนะครับพบพอดกับผมจากขวงชาแนลครับพี่น้องครับมื้อนี้เอาผ้ากุ้งพี่น้องทางสาวลุงนะครับเพิ่นว่าผ้ากุ้งว่าสั้นแต่ว่าจากขวงเบิ่งกระบวนการแล้วเพิ่นเอาไปอบพอซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่พี่น้องอบพอซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่บ่ให้สุกหลายนะครับแล้วก็เอาขึ้นมาเพิ่นว่าผ้ากุ้งว่าสั้นเป็นทางสาวลุงนำเสนอมาเนาะพี่น้องมีผักอย่างแน่นี่ผักหอมใบเลื่อยแตงสะระแหน่มะละอันนี้ยอดอ่อนทานตะวันพี่น้องเท่านั้นครับมื้อนี้ฝนตกฮอกก็เซาพี่น้องจักสิตกลงมาอีกบ่พี่น้องขันตกลงมาอีกขันจากกวงบ่ได้ปิดคลิปขออภัยหลายเด้อพี่น้องครับเอาเดี๋ยวฝนติดตกมาก่อนพี่น้องนี่เอาสิล่ะนี่เอาแบบนี้นะพี่น้องเอาเดี๋ยวไว้เนี่ยโอ้คักมาใส่ก่อนเลยมาพี่น้องมาเพิ่นว่าให้ขูดเลยจากขวงว่าบ่ต้องขูดเพิ่นว่าให้ขูดออกว่าซั่นบ่ขูดพี่น้องแบบนี้เอาไปเบิดเลยเพิ่นว่าให้ขูดบ่ไม่ได้ขูดแล้วมันแกะออกก็พอแล้วพี่น้องจังใดกะอย่าพึ่งตกนะพี่น้องจักบ่เกิน15 นาทีบ้าไว้ก่อนบ้าไว้บื้อบ้าไว้ก่อนอย่าเฝ้าลงช่วงนี้อากาศมันเป็นช่วงพายุเข้านะครับกันว่าผ่าเนาะพี่น้องจำได้จำหนึ่งจากกวงว่ากับสะดุ้งห้อนสะดุ้งไฟคือเนี่ยนะครับเป็นบ่อยชากกวงบอกว่าผ่าเอาผ่ากับผ่านะพี่น้องโอ้แต่ว่าน้ำจิ้มสาวลุงประเทศน้ำจิ้มแซ่บพี่น้องจิ้มซีฟู้ดสูตรนี้เพิ่นใส่ตะไคร่น้ำพี่น้อง
เสียงดังวืนเนี่ยเสียงมันเป็นเขื่อนหน่อยๆครับอยู่ข้างๆจากวงนี่แต่ว่าออกมาไกลจาก จากเสียงอ่อนแอนะพี่น้องเสียงหัวกระจายครับออกมาไกลเลี้ยวพี่น้องก็ยังได้ยินเสียงบ่อยๆนี่ของชีมันต้องเอาซีฟู้ดตัดพี่น้อง งกเยี่ยมจังได้จังเขาคาเขาเนี่ยเนาะพี่น้องเขาอยู่กันนะทุกภูมิภาคทุกจังหวัดเลยพี่น้องเอ้ยฝนก็ได้จังเด็กจังมาคักมาเนี่ยแต่ละเป็นห่วงแต่พี่น้องอยู่ใกล้ขางฟังเนาะพี่น้องเนาะขางน้ำเนาะโอ้ขนาดผู้บริยุขางกะท่วมพี่น้องครับเป็นเปลือกนะครับโอ้ก่อนนั่น
เสียงหัวกระจายข่าวเนี่ยมันอมไวดีเนาะพี่น้องเนาะว้าทุกมือครับพี่น้องครับช่วงจากกวงเลิกงานพอดีพี่น้องครับผมนั่นเลิกงานพอดีเลิกแล้วผมมาเฮ็ดกับเขาพี่น้องครับเฮ็ดกับเขากับน้ำเสร็จแล้วแบบมันที่ได้เวลาครับเสียงขึ้นพอดีมันหันติดมาพี่น้องเนาะเอาโอ้ตอนทุกท้ายที่เร็วถึงพี่น้องเอาพี่น้องครับแซ่บนะครับนอกเป็นผ้ากุ้งสูตรสาวลุงนะครับเพื่อนเฮ็ดให้ท่านบอกว่าผ้ากุ้งคนจะไปอบจะข้าวหนึ่งเพราะซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่แหละพี่น้องบ่ต้องสุกหลายนะครับแล้วก็เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมาแกมน้ำเนี่ยแล้วก็เอาหมักมะระเอาผักต่างๆเนาะพี่น้องเนาะแซ่บคือกันครับพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเอาแบบกระดุ้งความหวานแน่จักหน่อยนึงซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่แหละพี่น้องครับช่วงนี้กับโอ้จะพี่น้องจะมันตกคักตกแหน่พี่น้องเอ้ยฝนจะมันคักมันแหน่จากกวางโทรไปถามทางบ้านแม่เพิ่งกับว่าโอ้ยน้ำไหลเราบักหลายเอ้ยว่าซั่นเขาก็แห้งว่างามน้ำก็แห้งว่าสวมต่อไปอีกจักสิได้กินเขาวเนาะพี่น้องปีนี้ทางบ้านแม่จากกวางก็ได้กะเอาพี่น้องเป็นกำลังใจให้พี่น้องคือเก่านะครับทุกท่านนะครับเนาะวันวิกฤตแบบนี้มันก็ต้านทานบ่ได้จากผมเป็นกำลังใจให้ทุกๆจังหวัดเด้อครับที่ได้รับผลกระทบทั้งด้านน้ำท่วมเนาะน้ำท่วมน้ำล้นขึ้นมานะครับเนาะมาพบพอกันไหมนะครับกับจากกวงชาแนลนะครับอื่นจากกวงเจียวกับเขากับน้ำแบบใดอีกมาฝากพี่น้องคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เขามารับชมจากกวงทุกๆมือขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับพบพอกันไหมในคลิปหน้าขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องครับสวัสดีครับ